สหรัฐอเมริกาดินแดนที่ครอบคลุมอาณาเขตกว้างใหญ่ไพศาลเป็นอันดับ 4 ของโลกเต็มไปด้วยความหลากหลายทางภูมิศาสตร์ที่น่าทึ่งจนแทบไม่น่าเชื่อว่าปรากฏการณ์เหล่านี้มีอยู่จริงและยังคงเป็นความลับที่หลายคนไม่เคยรู้มาก่อนการเดินทางในคลิปนี้จะพาทุกคนไปสำรวจอัศจรรย์ภูมิศาสตร์อเมริกากับ 8 ปรากฏการณ์ธรรมชาติเหลือเชื่อครับในยุคที่ความท้าทายของชีวิตไม่เคยหยุดนิ่งสมองของคุณยิ่งควรได้รับการดูแลเป็นพิเศษด้วยคุณประโยชน์จากโอเมก้า 3 นอร์เวย์อัลตร้าแอสตาแซนทีนจาก Clarity น้ำมันปลาที่ผสานเข้ากับแอสตาแซนทีนซึ่งมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระมากกว่าวิตามินซีถึง 6,000 เท่าเริ่มสร้างสุขภาพสมองให้แข็งแรงอย่างมีประสิทธิภาพไปพร้อมกับผมศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมของแบรนด์ที่ผมไว้ใจได้ที่ clarity.asia/abdulthai หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ 1. ยอดเขาใต้สมุทรเมานาเคอาภูเขาที่สูงกว่าเอเวอเรสต์เมื่อพูดถึงยอดเขาที่สูงที่สุดในโลกหลายคนอาจจะนึกถึงยอดเขาเอเวอเรสต์แต่ความจริงแล้วภูเขาที่สูงที่สุดนั้นกลับไปอยู่บนเกาะฮาวายประเทศสหรัฐอเมริกาเมานาเคอามียอดเขาสูงเพียง 13,803 ฟุตหรือ 4,207.3 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลซึ่งน้อยกว่าเมื่อเทียบกับความสูง 29,032 ฟุตของเอเวอเรสต์แต่เมื่อพิจารณาความสูงทั้งหมดของภูเขาตั้งแต่ฐานใต้มหาสมุทรแปซิฟิกเมานาเคอาสูงถึง 32,808 ฟุตซึ่งสูงกว่าเอเวอเรสต์อย่างชัดเจนมหาสมุทรแปซิฟิกมีความลึกมากกว่า 14,000 ฟุตและร่องลึกฮาวายเฉลี่ยความลึก 18,000 ฟุตเมานาเคอาถือกำเนิดและเติบโตจากการปะทุของลาวาใต้ทะเลเป็นเวลาหลายล้านปีทำให้ส่วนใหญ่ของภูเขาอยู่ใต้น้ำยิ่งไปกว่านั้นที่จริงแล้วพื้นทะเลยังถูกกดให้จมลงไปอีกเนื่องจากน้ำหนักมหาศาลของภูเขาไฟนี้เมานาเคอาไม่เพียงมีความสำคัญทางภูมิศาสตร์แต่ยังมีความสำคัญทางวัฒนธรรมและวิทยาศาสตร์ในภาษาฮาวาเอียนเมานาเคอาหมายถึงภูเขาสีขาวเนื่องจากยอดเขาถูกปกคลุมด้วยหิมะในฤดูหนาวและเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชนพื้นเมืองฮาวายปัจจุบันยอดเขาแห่งนี้ยังเป็นที่ตั้งของหอดูดาวสำคัญระดับโลกเนื่องจากอยู่สูงเหนือเมฆและมีอากาศที่ใสสะอาดทำให้เป็นจุดที่เหมาะสมที่สุดแห่งหนึ่งสำหรับการศึกษาดวงดาวและจักรวาล 2. แมมมอธเคฟระบบถ้ำที่ยาวที่สุดในโลกระบบถ้ำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกแมมมอธเคฟเนชั่นแนลพาร์คซ่อนตัวอยู่ใต้พื้นแผ่นดินของรัฐเคนตักกี้มีระยะทางถ้ำที่ได้รับการสำรวจแล้วมากกว่า 426 ไมล์หรือ 685 กิโลเมตรและยังมีอีกมากที่รอการค้นพบแมมมอธเคฟเป็นปรากฏการณ์ทางธรณีวิทยาที่เกิดจากการสึกกร่อนของหินปูนโดยน้ำใต้ดินเป็นเวลาหลายล้านปีสร้างเครือข่ายอุโมงค์และห้องโถงใต้ดินที่ซับซ้อนและกว้างขวางประวัติศาสตร์ของแมมมอธเคฟย้อนกลับไปหลายพันปีชนพื้นเมืองอเมริกันใช้ถ้ำนี้เมื่อ 4,000 ปีก่อนและในช่วงสงครามปี 1812 ถ้ำถูกใช้เป็นแหล่งขุดดินประสิวเพื่อผลิตดินปืนในศตวรรษที่ 19 แมมมอธเคฟกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมและในปี 1941 ได้รับการประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติและต่อมาได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโกในปี 1981 ระบบนิเวศของแมมมอธเคฟเป็นเอกลักษณ์เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตที่ปรับตัวเข้ากับความมืดสนิทเช่นปลาตาบอดแมงมุมและสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังอีกมากมายการศึกษาระบบถ้ำยักษ์นี้ยังคงเป็นส่วนสำคัญในการทำความเข้าใจธรณีวิทยาและชีววิทยาใต้พื้นโลก 3. ไวโอมิงดินแดนที่วัวมากกว่าคนไวโอมิงเป็นรัฐที่มีประชากรน้อยที่สุดในสหรัฐอเมริกาและที่น่าสนใจที่สุดอย่างหนึ่งคือรัฐนี้มีวัวมากกว่าคนด้วยประชากรเพียงประมาณ 580,000 คนแต่มีวัวมากกว่า2เท่าการเลี้ยงวัวในทุ่งหญ้ามีบทบาทสำคัญในเศรษฐกิจของรัฐโดยเนื้อวัวเป็นหนึ่งในสินค้าส่งออกหลักของไวโอมิงแคลิฟอร์เนียมีประชากรมากกว่าไวโอมิงถึง68เท่าในขณะที่ประชากรของลอสแองเจลิสเคานตี้เพียงเคานตี้เดียวก็ยังมีมากกว่าประชากรทั้งรัฐไวโอมิงกว่า17เท่าแม้จะมีประชากรน้อยแต่ไวโอมิงมีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์อเมริกาเป็นรัฐแรกที่ให้สิทธิการออกเสียงแก่สตรีในปี 1869 และยังคงเป็นสัญลักษณ์ของอิสรภาพและวิถีชีวิตแบบคาวบอยในวัฒนธรรมอเมริกัน
4. พรมแดนอเมริกาแคนาดายาวที่สุดในโลกพรมแดนระหว่างสหรัฐอเมริกาและแคนาดายาวประมาณ 5,525 ไมล์หรือ 8,892 กิโลเมตรทำให้เป็นพรมแดนระหว่างประเทศที่ยาวที่สุดในโลกเส้นแบ่งเขตแดนที่ยิ่งใหญ่นี้ทอดยาวจากมหาสมุทรแอตแลนติกทางตะวันออกไปยังมหาสมุทรแปซิฟิกทางตะวันตกผ่านภูมิประเทศอันหลากหลายทั้งทะเลสาบเกรทเลคส์ทุ่งหญ้าป่าไม้และเทือกเขานอกจากนี้ยังรวมถึงพรมแดนระหว่างอลาสก้าและแคนาดาซึ่งมีความยาวกว่า 1,500 ไมล์หรือ 2,414 กิโลเมตรแม้จะมีความยาวขนาดนี้แต่พรมแดนระหว่างสหรัฐและแคนาดาเป็นที่รู้จักในฐานะพรมแดนที่สงบสุขและไม่มีการสร้างป้อมปราการซึ่งแตกต่างอย่างชัดเจนจากพรมแดนระหว่างประเทศอื่นๆทั้งสองประเทศรักษาความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันและพรมแดนร่วมของพวกเขาช่วยอำนวยความสะดวกในการค้าและการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมอย่างกว้างขวางนอกจากนี้ทั้งสองประเทศยังมีข้อตกลงต่างๆเพื่อจัดการพรมแดนร่วมกันรวมไปถึงข้อตกลงเกี่ยวกับการใช้ทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืนในลุ่มน้ำเกรทเลคส์และแม่น้ำเซนต์ลอเรนซ์รวมไปถึงความร่วมมือในการจัดการอุทยานแห่งชาติที่คร่อมพรมแดนถือเป็นการทำงานร่วมกันเพื่อจัดการและอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ 5. ทะเลสาบเกรทเลคส์แหล่งน้ำจืด 21% ของโลกทะเลสาบเกรทเลคส์ซึ่งประกอบไปด้วยทะเลสาบซูพิเรียมิชิแกนฮูรอนอีรีและออนแทริโอเป็นสมบัติล้ำค่าด้านน้ำจืดของโลกโดยมีปริมาณน้ำจืดผิวดินประมาณ 21% ของทั้งหมดบนโลกทะเลสาบทั้ง 5 ที่เชื่อมต่อกันนี้มีน้ำมากกว่า 6 ล้านล้านแกลลอนซึ่งเป็นแหล่งน้ำดื่มสำหรับประชากรกว่า 40 ล้านคนในสหรัฐและแคนาดาทะเลสาบเกรทเลคส์ก่อตัวขึ้นจากทานน้ำแข็งเมื่อสิ้นสุดยุคน้ำแข็งครั้งล่าสุดครอบคลุมพื้นที่มากกว่า 94,000 ตารางไมล์หรือ 243,459 ตารางกิโลเมตรและมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อระบบนิเวศและเศรษฐกิจของทวีปอเมริกาเหนือทะเลสาบเหล่านี้รองรับสัตว์น้ำและสัตว์ป่านานาชนิดและเป็นเส้นทางการค้าที่สำคัญโดยมีช่องทางเดินเรือที่เชื่อมต่อใจกลางของทวีปอเมริกาเหนือกับมหาสมุทรแอตแลนติกทั้งทางตะวันออกและทางใต้ปัจจุบันน้ำในทะเลสาบเกรทเลคได้รับการคุ้มครองโดยข้อตกลงเกรทเลคส์ซึ่งเป็นข้อตกลงระหว่างหลายรัฐที่มีผลผูกพันทางกฎหมายอย่างไรก็ตามทะเลสาบเกรทเลคส์ยังคงเผชิญกับความท้าทายด้านสิ่งแวดล้อมรวมถึงมลพิษจากการเกษตรและอุตสาหกรรมชนิดพันธุ์ต่างถิ่นที่รุกรานและผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ 6. แม่น้ำมิสซิสซิปปีแม่น้ำที่เคยไหลย้อนกลับในปี 1811 และ 1812 เหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในภาคกลางของสหรัฐอเมริกาทำให้แม่น้ำมิสซิสซิปปีไหลย้อนทิศทางชั่วคราวแผ่นดินไหวนิวแมดริดซึ่งเป็นที่รู้จักในภายหลังมีพลังมหาศาลจนทำให้เกิดการทรุดตัวของพื้นดินซึ่งทำให้แม่น้ำไหลย้อนทิศทางในบางพื้นที่แรงสั่นสะเทือนทำให้เกิดน้ำตกในบางช่วงของแม่น้ำและผู้เห็นเหตุการณ์รายงานว่าเห็นน้ำเคลื่อนตัวทวนกระแสเหตุการณ์นี้เป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่น่าทึ่งที่สุดในประวัติศาสตร์ทางธรณีวิทยาของสหรัฐแม้จะอยู่ห่างไกลจากรอยเลื่อนที่ยังคงเคลื่อนไหวปัจจุบันพื้นที่แห่งนี้ยังเป็นพื้นที่เสี่ยงนักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ว่าแผ่นดินไหวขนาดใหญ่อาจเกิดขึ้นอีกในอนาคตซึ่งอาจส่งผลกระทบรุนแรงต่อพื้นที่ที่มีประชากรอาศัยอยู่หนาแน่นมากขึ้นในปัจจุบันแม่น้ำมิสซิสซิปปีเป็นหนึ่งในระบบระบายน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลกครอบคลุมพื้นที่ 1.2 ล้านตารางไมล์และระบายน้ำจาก 41% ของสหรัฐอเมริกาลุ่มแม่น้ำครอบคลุม 31 รัฐและรวมไปถึงแม่น้ำสายสำคัญเช่นมิสซูรีและโอไฮโอทั้งหมดไหลลงสู่แม่น้ำมิสซิสซิปปีก่อนไหลลงสู่อ่าวเม็กซิโกเป็นเส้นเลือดสำคัญของอเมริกาและเป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ที่สำคัญของประเทศ 7. สุสานแปซิฟิกชายฝั่งที่อันตรายที่สุดของอเมริกาสุสานแห่งแปซิฟิกหรือ Graveyard of the Pacific คือชายฝั่งที่อันตรายที่ทอดยาวตามชายฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือของแปซิฟิกโดยเฉพาะในบริเวณน่านน้ำรอบๆสันดอนปากแม่น้ำโคลัมเบียซึ่งมีเรือมากกว่า 2,000 ลำมาอับปางลงที่นี่พื้นที่นี้ทอดยาวจากชายฝั่งรัฐออริกอนไปจนถึงเกาะแวนคูเวอร์บริติชโคลัมเบียและเป็นที่รู้จักกันดีว่ามีสภาพอากาศที่โหดร้ายกระแสน้ำแรงและสันทรายที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาสันดอนโคลัมเบียเป็นหนึ่งในทางเข้าแม่น้ำที่อันตรายที่สุดในโลกเป็นจุดที่แม่น้ำโคลัมเบียอันทรงพลังไหลบรรจบกับมหาสมุทรแปซิฟิก
พื้นที่อันตรายนี้เป็นศัตรูกับกัปตันเรือมาหลายศตวรรษเนื่องจากสภาพอากาศที่มีพายุหมอกหนาและการเปลี่ยนแปลงความลึกของน้ำอย่างกระทันหันมักทำให้เรือเกยตื้นพลิกคว่ำหรือชนกับสิ่งกีดขวางที่มองไม่เห็น 8. เกรทเบซินทะเลทรายเย็นเมื่อนึกถึงทะเลทรายหลายคนอาจจินตนาการถึงความร้อนแต่เกรทเบซินตั้งอยู่ในรัฐเนวาดาและยูทาห์มีลักษณะเด่นคือมีฤดูหนาวที่หนาวเย็นบ่อยครั้งมีหิมะตกแต่เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นและรูปแบบการตกของฝนเปลี่ยนแปลงไปเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศขอบเขตของทะเลทรายกำลังขยายตัวออกอย่างช้าๆการขยายตัวนี้ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศท้องถิ่นทรัพยากรน้ำและการเกษตรเกรทเบซินเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่แห้งแล้งที่สุดในอเมริกาเหนืออยู่แล้วและการเติบโตของมันแสดงให้เห็นถึงความท้าทายด้านสิ่งแวดล้อมที่กว้างขึ้นของโลกที่กำลังร้อนขึ้นการขยายตัวของทะเลทรายไม่ได้จำกัดอยู่เพียงเกรทเบซินเท่านั้นแต่กำลังเกิดขึ้นทั่วโลกทำให้เกิดความกังวลเกี่ยวกับการขาดแคลนอาหารและน้ำในอนาคตแม้จะแห้งแล้งแต่เกรทเบซินเป็นบ้านของระบบนิเวศที่หลากหลายโดยมีพืชและสัตว์ที่ปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้เช่นสนพิเนียนต้นจูนิเปอร์และสัตว์อย่างกระต่ายแจ็คแร็บบิทและงูหางกระดิ่งนักวิทยาศาสตร์กำลังศึกษาความสามารถในการปรับตัวเหล่านี้เพื่อเรียนรู้วิธีรับมือกับโลกที่มีอุณหภูมิสูงขึ้นและแห้งแล้งมากขึ้นนั่นเองครับ